มาอยู่บนชินคันเซ็นแล้วนะครับกำลังออกเดินทางนะครับพอดีวันนี้เดย์ขึ้นชั้นนอนรีเซิร์ฟนะครับเพราะว่ารีเซิร์ฟไม่ได้เพราะตอนนั่งขึ้นชั้นนี้นะครับวันนี้ก็จะเดินทางไปกาลาสกีรีสอร์ทครับแต่น่าจะไม่ได้สุดนะครับก็เพราะว่าน่าจะแพงมากเลยไม่ได้ดีกว่าครั้งนี้นะครับวันนี้ก็นี่นะครับระหว่างทางที่ข้างหน้าบอกว่าถึงประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงตอนนี้เรามาถึงชิโกะซาวะแล้วครับต้องรอไปสถานีหนึ่งจะถึงตอนนี้มาก็ตกด้วยนะครับมาตกขึ้นมาขาวโพลนเลยด้วยมานั่งกันเซ็นมานะครับขึ้นไปข้างบนต้องแบกสกีกันแต่ละคนแล้วก็มาถึงนะครับเราสามารถเลือกถ้ามาถึงนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรนะฮะเช่นเนี่ยล็อกเกอร์เรียกว่าไปเก็บสตรอเบอรี่นะฮะนะครับก็ซื้อมาจากคอนโดล่านะครับเมื่อซื้อลิปเตอร์ก็ค่อยไปจ่ายตังค์ก็ตอนนี้ครับก็ได้มาสตรอเบอรี่ติ๊กเก็ตนะครับก็ไป2ตัวเที่ยงแล้วก็เทเบิลคาร์ก็สุดท้ายก็เป็นลิฟติเก็ตนะครับครับเราก็แล้วออกรถนะครับกำลังจะไปเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับก็สามารถรับตะกร้าและกรรไกรนะครับเข้าไปตัดสตรอเบอรี่ได้เลยนะครับเลือกที่แดงๆแล้วครับก็อันใหญ่ๆคนที่ดีๆนะครับก็สามารถทานสตรอเบอรี่ที่แสนหวานได้รับชมบรรยากาศไปพร้อมกับหิมะข้างนอกอย่างแสนหนาวเย็นนะครับและโชคดีอีกอย่างนึงนะครับวันที่เรามาเนี่ยก็มีแค่เพียงนักท่องเที่ยวชาวไทยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราจึงสามารถเลือกผลสตรอเบอรี่ได้โดยที่ไม่ต้องไปแย่งกับใครเลยอยากกินเท่าไหร่ก็ได้กินมากแค่ไหนก็ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกน้ำหนักนั้นมีค่าเพราะว่าถ้ามากเกินไปเราก็ต้องจ่ายเยอะด้วยนะครับที่สำคัญการตัดผลสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับก็เพียงแค่เอาตะกร้าลองไว้นะครับถือกล้องนะฮะแล้วก็ตัดเพียงอย่างนี้นะครับไม่ยากเลยและที่สำคัญนะครับเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบปลอดสารพิษนะครับสามารถรับประทานได้เลยหรือจะล้างก็ได้นะครับเพื่อความมั่นใจนะครับสำคัญนะครับทุกคนต้องจ่ายก่อนทานนะครับไม่ใช่ว่าไปตัดแล้วกินไปพังๆนี้เหมือนกินน้ำที่เซเว่นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับต้องจ่ายก่อนนะครับอย่าไปทำชื่อเสียนะครับเสียที่ญี่ปุ่นกันนะครับนะครับเดี๋ยวต้องไปจ่ายก่อน
ครับเนี่ยวันนี้นะค่าเสียหายทั้งหมดก็826เยนเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อจ่ายเสร็จแล้วนะครับจะล้างเลยก็ได้แต่พอไม่ล้างผมมั่นใจว่ามันสะอาดนะครับก็เอามาทานได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คุณป้านะครับก็ให้ที่ใส่นมมาด้วยนะครับผมก็เตรียมนมมาเองหรือจะซื้อตรงนั้นเลยก็ได้นะครับอร่อยมากๆเลยกินกับนมหวานมากๆหวานมากก็ได้มันเป็นแบบมันคือแบบต่อนะ